หยิบที่เอาไว้แบบไปด้วยขอให้พูดแบบเราได้ทำการรีวิวแอปนี้ไปแล้วค่ะเราก็จะมาเพื่อทุกคนในติ๊กต็อกกันนะคะว่าน่ารักแค่ไหนหรอกเสียงแหบนิดนึงนะไม่ค่อยสบายคนแรกน่ารักมากทำไมเราจะคนชี้ใหม่ก่อนนะทุกคนมาคนต่อไปรู้ว่าใครมาเดี๋ยวดูนะคะว่าใครเป็นคลิปเพลงให้ที่ผู้ชมได้บอกพี่หอยใจฉันมีแต่เจออะไรอยากให้เธอมาให้ฉันไปในใจฉันมันไปหมดแล้วใจฉันมีแต่ใจทำเราก็จะเข้าไปในน้ำแอปนี้กันนะเป็นแอปนี้นะเมื่อไหร่จะหยุดบ่นเนี่ยบ่นครั้งเดียวมันก็จบแล้วไหมจะบ่นอะไรนักหนามันน่ารำคาญรู้ไหมเข้าไปในแอปนี้นะคะเป็นแอปดูมันจะมีให้เลือกโหมดด้วยเนาะอันนี้จะเป็นแบบโหมดซีรีส์ลบก่อนซีรีส์จีนซีรีส์เกาหลีละครไทยนะแล้วก็จะมีเป็นแนะนำด้วยอาจจะมองไม่เห็นแนะนำนะแล้วก็จะมีเป็นวาไรตี้คลิปสั้นแล้วก็มีเป็นตั้งระบบด้วยเนาะนี่มันก็จะมีเรื่องหนึ่งดังมีแบบเรื่องหลายเรื่องเลยเนาะนี่มีทั้งแบบซีรีส์จีนซีรีส์เกาหลีก็จะกดด้านบนก็ได้นะจะแบบปัดไปทางนี้ปัดไปอย่างนี้ปัดไปอย่างนี้ปัดไม่ใช่มันจะปัดมาอย่างนี้นะคะปัดมาอย่างนี้นะก็คือใช้มือปัดมาอย่างนี้นะใช้มือปัดมาด้านนี้นะปัดหรือว่าจะกดทางด้านบนกดลงไปกด
ได้เนาะแล้วก็ไทยส่วนใหญ่จะเป็นอีสานมากกว่าเนาะคือแนะนำให้ดูแบบในนักเรียนดูฟรีนะนี่จะเป็นคลิปเด็ดนั่นเองนะถ้าจะดูคลิปเด็ดนะคะให้กดตรงคลิปเด็ดตรงนี้นะด้านล่างคลิปเด็ดถ้าจะกดใจหรือแชร์นี่ต้องไปเราก็ต้องกดที่ตรงนี้กดที่ตรงนี้มันจะขึ้นให้ลงทะเบียนโทรศัพท์หรือว่านำเป็น Facebook ของเราเลยเดี๋ยวไปขอตัวทำก่อนนะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะก็ตอนนี้เครื่องค้างเดี๋ยวไปจัดการเครื่องก่อนแต่ว่าวิดีโอไม่ค้างงงมากวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็แค่มาแบบสอนเล่นแอปนี่เลยเอาบางโลโก้อีกนะคะลืมไปลบนะคะ อยากไปโหลดเอานะคะไปโหลดเอาถ้าเกิดใครดูทันก็ไปโหลดเอานะคะเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายค่ะเขาจะมาจ่ายอะไรทำไมเนี่ยเนาะไม่เป็นไรหรอกเราก็เปิดไปนะคะเราไม่ได้ดังเขาก็แบบไม่จ่ายอยู่แล้วแหละนี่นะคะแอปเหมียวของเรามันชื่อแวบอะไรอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกทีวีก็เดี๋ยวมาก็ลาไปก่อนนะคะจะเป็นแอปเวกใช่ไหมก็คือแบบให้แบบสะกดเทละคำนะคะใช้เวลา5 นาทีนะคะไปสะกดคำว่าเวกมันเองเป็นเวกแอปเวกทีวีนะคะโหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะคะซึ่งมันก็เป็นโฆษณานะคะก็มีโฆษณาตรงไหนก็ได้